สวัสดีตอนเช้าค่ะเวลานี้ก็เป็นเวลาตอนประมาณตี 5นะพี่มี่วันนี้จะมาทำคลิปแรงใต้กันแล้วเพราะว่าจะเดินทางกลับบ้านส่วนที่ชุมพรนะคะเมื่อกี้เนี่ยที่พี่มี่ยกนะก็คืออุปกรณ์อันนี้นะเดี๋ยวเพื่อหลายๆคนสงสัยนะคะว่ามันคืออุปกรณ์อะไรนะอันนี้ก็คือเวลาที่พี่มี่ไม่มั่นใจนะว่าน้ำหนักกระเป๋านี่มันกิโลก็จะใช้อันนี้แหละค่ะยกซึ่งมันก็ช่วยเราได้เยอะนะถ้าเกิดว่าน้ำหนักเกินเนี่ยนะก็ต้องจ่ายเขานะเพื่อว่าถ้าใครอยากได้นะคะก็ลองไปดูนะอันนี้พี่มี่ก็ซื้อมาจากกาตาราคาไม่แพงนะคะที่ซื้อมาก็ประมาณถ้าจำไม่ผิดนี่200นิดๆนะประมาณนี้นะคะบาทนะช่วงเวลานี้นะคะพี่มีก็เดินทางในช่วงของโควิดนะเพราะฉะนั้นเวลาที่เข้ามาที่สนามบินเนี่ยเขาก็จะมีให้เราสแกนบาร์โค้ดเหมื่อนเมื่อกี้ที่พี่มีทำนะคะก็คือว่าเป็นการเช็คอินนะว่าเราได้เข้ามาในสนามบินนะคะวันนี้พี่มีก็มากับพี่อ้อยเหมือนเดิมแล้วเจ้าเดิมจากครั้งที่แล้วนะที่พี่มีทำคลิปแรงใต้ในสนามบินหลายคนตกใจกันอย่างแรงเลยนะบอกว่ากลับบ้านรอบนี้เนี่ยให้พี่มิแรงใต้กันแล้วนะซึ่งก็วันนี้นะคะจะมาพูดคุยกันก้อนนิดนึงนะหลายๆคนบอกพี่มิพูดใต้ทำไมสำเนียงพันนันทำไมสำเนียงพันนีนะคะคนเรามันก็มีสำเนียงลากไล่กันไปนะก็คือว่ามันก็แตกต่างกันไปนั่นแหละฟังเอาความสนุกสนานเอาอรรถรสพอนะสำหรับวันนี้นะคะสายการบินที่พี่มี่จะใช้บริการก็คือสายการบินนกแอร์มีคนหลายๆคนก็ชอบถามมาเหมือนกันว่าเวลาที่มาที่สนามบินเนี่ยจะหาเคาน์เตอร์เช็คอินได้ยังไงเพราะว่ามันเยอะแยะเต็มไปหมดนะคะบางคนบอกว่าอ่านจอข้างล่างนี้ไม่ได้พี่มี่บอกตรงๆเลยนะว่าตัวเองเวลาที่มาเช็คอินเวลาที่จะบินนะคะแทบจะไม่ได้ดูจอนันนี้เลยนะเพราะว่าจะดูสัญลักษณ์ดูซี่นะคะว่าสายการบินอะไรที่เราจะใช้บริการสังเกตได้ง่ายๆเลยเมื่อนกแอร์เนี่ยเขาก็จะเป็นสีเหลืองข้างล่างนะเป็นสีสั้นชัดเจนนะคะแอร์เอเชียก็อยู่อีกด้านนึงก็เป็นสีแดงชัดเจนแต่ถ้าใครที่ไม่มั่นใจนะว่ามันอยู่ตรงไหนกันแน่นะไม่ต้องกังวลใจนะคะเราอยู่ในสนามบินที่เมืองไทยนะถามพนักงานเขาได้เลยค่ะขั้นตอนถัดไปนะก็คือการเช็คอินนะพี่นี่ก็จะเอากระเป๋าเนี่ยนะคะไปที่เคาน์เตอร์โดยการเช็คอินเนี่ยเราจะใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะสำหรับคนไทยนะคะหากว่าใครไม่มีบัตรประชาชนใช้พาสปอร์ตก็ได้แต่ว่าจริงๆแล้วบินในประเทศนะบัตรประชาชนใบเดียวพอนะคะแต่ว่าถ้าเป็นคนต่างชาติเนี่ยก็จะต้องใช้พาสปอร์ตเมื่อกี้พี่มี่ก็เช็คอินรถกระเป๋าไปเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็จะเข้าไปข้างในแล้วนะเวลาที่ญาติเรามาส่งเนี่ยก็จะส่งได้แค่พื้นที่บริเวณนี้เท่านั้นนะเพราะว่าหน้าประตูเนี่ยเขาเขียนไว้ชัดเจนเลยว่าด้านในเฉพาะผู้โดยสารก็คือเวลาที่เราจะเดินเข้าไปเราต้องโชว์เอกสารให้กับพนักงานด้วยนั่นก็คือเจ้าตัวเดินทางนี่นะคะภาษาอังกฤษที่เราเรียกกันคุณจินก็คือ boarding pass นะเดินทื่อไปคูกับบัตรประชาชนเลยค่ะไปเต้น พี่มี่ก็ผ่านจุดสแกนมาเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวบางคนอาจจะบอกว่าทำไมไม่ถ่ายบริเวณด้านในมาให้ดูมั้งเขาเป็นกฎระเบียบนะเวลาที่เราเดินผ่านจุดสแกนตรงที่เขาตรวจของเลวต่างๆอะค่ะเขาไม่ให้ฉายกล้องนะแต่ว่าถึงแม้พี่มี่จะเดินทางบ่อยแค่ไหนนะมาเดียวก็พลาดเรามีโคตรน้ำโคตรเหล็กนะก็กระดกไปเต็มทีเลยนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้าๆใช่ไหมประมาณเกือบจะ6 โมงนะคะพี่มี่ก็รู้สึกว่าอยากจะได้กาแฟสดชื่นสักแก้วนึงนะเดี๋ยวเราเดินไปซื้อกาแฟกันดีกว่านะคะเวลาที่ใครมาที่สนามบินดอนเมืองเนี่ยพี่มี่ก็จะบอกกันอยู่เสมอเลยนะว่าให้เดินไปร้านเซเว่นนะคะตรงนั้นเนี่ยก็จะมีพวกขนมของกินค่ายในราคาแบบมันไม่แพงมากนะเพราะว่าร้านอื่นๆเนี่ยก็เท่าที่รู้กันแล้วค่ะในสนามบินก็จะมีราคาสูงนิดนึงนะแต่ถ้าเราเดินไปที่ร้านเซเว่นเนี่ยก็จะประหยัดเงินไปได้พอสมควรเลยค่ะนู่นนะร้านเซเว่นก็จะอยู่ลึกๆด้านในนิดนึงค่ะ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะร้านเซเว่นร้านนี้คนแน่นเต็มร้านเลยนะตอนนี้ก็ยังที่เห็นนะคะคนไม่ค่อยเดินทางกันนะทีนี้ก็มารอซื้อกาแฟที่ร้านนี้นะคะติดกับร้านเซเว่นนมเราไม่ซื้อแล้วนะเพราะที่นี่มีนมอยู่แล้วอยู่ในกระเป๋าเดินทางเดี๋ยวค่อยเอาออกมากินกับกาแฟที่ซื้อค่ะสวัสดีค่ะเอาคาปูชิโน่เย็นแก้วนึงแล้วก็อเมริกาโน่ร้อนแก้วนึงค่ะมีคนเยอะนี่ของพี่ออยขอบคุณค่ะนี่ก็คือร้านกาแฟประจำที่พี่มีซื้อนะเวลาเดินทางในสนามบินดอนเมืองนะคะสังเกตว่าคนก็มาซื้อของเขาเยอะนะเพราะว่าราคาก็ประหยัดด้วยนะซองแก้วราคา85 บาทเองนะคะแล้วก็รสชาติเขาก็ดีด้วยพื้นที่บริเวณนี้ก็สามารถนั่งกินนมนั่งจิบกาแฟได้นะคะเมื่อเดียวเนี่ยพี่มีก็เข้าไปล้างมือในห้องน้ำมาแล้วนะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมายิบนมปังนะก็เดี๋ยวหลายๆคนอาจจะบอกว่ามือไม่สะอาดอะไรพนันนะไปล้างมือมาเรียบร้อยแล้วค่ะนมปังเนี่ยพี่มี่ก็ซื้อตั้งแต่ว่านะมันเป็นก้อนใหญ่นะคะกินไม่หมดก็หิ้วมากินที่สนามบินด้วยนะพื้นที่ที่เรากินก็คือนั่งกินบริเวณนี้ไม่ได้หิ้วขึ้นไปกินบนเครื่องบินเพราะว่าสายการบินที่พี่มี่ใช้บริการเนี้ยเป็นสายการบินต้นทุนต่ำเขาก็จะมีกฎระเบียบว่าเราจะต้องซื้อขนมซื้อของกินของเขานะไม่ใช่ว่าเอาของเราเองแล้วก็ขึ้นไปนั่งแอบกินอยู่ข้างบนนะคะนั่นก็ดูไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่นะก็กินในพื้นที่ที่เขาให้กินดีกว่าค่ะอีกหนึ่งอย่างที่พี่มิยะจะมาบอกกันนะคะสิ่งที่สำคัญเลยนะที่เราจะต้องดูในใบตัวเดินทางอันเนี้ยก็คือในจุดที่เขาวงเอาไว้นะคะว่าเวลาเราจะเดินขึ้นเครื่องเนี่ยบางคนอาจจะติดอุปสรรคสักนิดนึงนะเพราะว่ามันจะเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษปนอยู่นะให้ดูที่คำว่า boarding times นะมันก็จะเป็นเวลาที่เราจะต้องขึ้นเครื่องนะคะเวลาของพี่มิก็คือ8 โมงนะตอนนี้มันก็เพิ่งจะ6 โมงครึ่งเองบอกเลยนะนี่ตั้งใจมาก้อนเพื่อว่าจะได้มาอัดคลิปถ่ายคลิปฟ้ากันนะคะแล้วอีกอย่างเนี่ยมาก้อนก็จะได้ไม่ต้องรีบวิ่งด้วยนะพี่มี่ยากมากสนามบินแบบสบายๆค่ะแล้วก็อีกหนึ่งจุดที่สำคัญมากๆก็คือเกตหรือว่าประตูขึ้นเครื่องนะเขาจะบอกหมายเลขเอาไว้นะคะว่าเราจะต้องเดินไปที่ประตูไหนนะซ่องข้อมูลนี้ถือว่าสำคัญมากๆเลยที่เราจะต้องดูเวลาขึ้นเครื่องกี่โมงแล้วก็ขึ้นเครื่องที่ประตูไหนค่ะมีบางคนก็สอบถามกันมานะคะว่าพี่มี่จองตั๋วเครื่องบินยังไงให้ได้ราคาถูกอันนี้ต้องว่ากันตรงๆเลยนะว่ามันแล้วแต่ดวงเหมือนกันนะเพราะว่าตั๋วเครื่องบินแต่ละวันราคาไม่เท่ากันนะคะก็ต้องเข้าไปเช็คอยู่บ่อยๆนะแต่สิ่งที่พี่มีจะแนะนำนั่นก็คือว่าเวลาที่เราจองตั๋วเครื่องบินนะคะมันจะมีค่าใช้จ่ายเล็กๆหน่อยๆที่เหมือนมาลอกตาเราอยู่นะสำหรับค่าใช้จ่ายเหล่านั้นนะคะอย่างเช่นว่าจ่ายเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะเพื่อจะได้ที่หนังสบายขึ้นมีพื้นที่บริเวณค่ามากขึ้นนะสำหรับพี่มีมองว่าไม่จำเป็นนะคะเพราะว่าเดินทางแค่1 ชั่วโมงเองนะมันก็ทุกที่หนังมันก็เหมือนกันนะเขาก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มสำหรับคนที่อยากเดินขึ้นเครื่องก่อนเพื่อนแบบนั้นนะคือเรานี่นะคะไม่จำเป็นที่จะต้องไปจ่ายเลยนะจะขึ้นเครื่องก่อนเพื่อนทำไมนะคะเพราะว่าเวลาที่เครื่องมันลงเนี่ยมันก็ลงพร้อมกันนั่นแหละออกไปพร้อมกันทุกคนเพราะฉะนั้นในส่วนนี้นะอ่านให้ดีๆนะว่ามันมีค่าใช้จ่ายอะไรมั้งที่เพิ่มเติมส่วนใหญ่เวลาที่พี่มีเดินทางนะค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมที่พี่มีจะมีนั่นก็คือกระเป๋านะคะน้ำหนักกระเป๋าอันนี้พี่มีซื้อไว้ก้อนเลยแน่นอนเพราะว่าเราเป็นคนประเภทที่ต้องคนคล้องนะคะมีคล้องเดินทางไปมาก็คือพี่มีของใช้จำเป็นรู้เลยว่ามันจะต้องเกินน้ำหนักที่เขากำหนดแน่นอนเวลาที่ซื้อน้ำหนักหลวงหน้าเนี่ยเราก็จะประหยัดเงินนะเพราะว่าราคามันจะถูกกว่าแต่ถ้าเกิดว่ากระเป๋าเรามาเต็มมากเกินน้ำหนักนะเราต้องควักตังค์จ่ายหน้าเคาน์เตอร์เนี่ยบอกเลยว่าอันนั้นราคาแพงค่ะที่สนามบินเงียบอย่างแรงเลยคนน้อยพุดเลยค่ะ
ในสนามบินดอนเมืองเนี่ยหนาวมากๆนะคะเขาเปิดแอร์แรงนะพี่มี่เตรียมเสื้อหนาวมาประจำนะเวลามาขึ้นเครื่องที่ดอนเมืองเนี่ยเพราะว่าแอร์มันเย็นจริงๆกระเป๋าหิ้วของเราให้วางไว้ใต้ที่นั่งข้างหน้าถ้าใครกลัวว่ามันจะเคลอะไม่สะอาดหรือว่ามีพระอะไรพนันนะให้วางไว้ชั้นวางข้องข้างบนอันนี้คือเหตุผลของความปลอดภัยนะคะเราต้องปฏิบัติตามอย่าลืมเช็ดทำความสะอาดรอบๆที่นั่งของเราสักนิดนะยิ่งช่วงนี้ก็ยิ่งควรทำค่ะเมื่อเครื่องบินขึ้นไปแล้วเราสามารถปรับที่นั่งของเราได้กดปุ่มด้านข้างแบบนี้เลยค่ะปิดหน้าต่างกันแดดก็ได้หรือจะเปิดฉายทัศน์วางด้านหน้าตามความสะดวกของเราก็ได้ค่ะมาตรการโควิดอีกอย่างหนึ่งก็คือเราไม่ควรย้ายที่นั่งเพราะว่าถ้าเกิดมีโควิดขึ้นมาเนี่ยนะใครเป็นเนี่ยสายการบินเขาจะได้มีข้อมูลที่แน่ชัดว่าคนไหนนั่งแค่ใครแล้วก็มีความเสี่ยงมากหน่อยแค่ไหนค่ะเงยหน้าขึ้นไปเราจะเห็นรูปทรงต่างๆหน้าตาพนีถ้ารู้สึกอยากจะปรับแอร์ก็มุ่นเปิดปิดแอร์ได้การปรับทิศทางก็หันไปทางซ้ายทางขวาได้เลยค่ะอันนี้ก็คือไฟเพื่อว่าเวลาที่เราเดินทางตอนกลางคืนอยากจะฉายแสงเพิ่มเติมกดปุ่มนี้เปิดปิดฉายได้เลยนะคะปรับทิศทางก็หันซ้ายหันขวาเหมือนกันปุ่มสีเหลืองอันนี้เอาไว้เรียกพนักงานปุ่มนี้ถ้าเรากดเนี่ยพนักงานเขาจะรู้ทันทีว่าใครกดแล้วก็จะเดินมาที่เราอันนี้พี่มีข้ออนุญาตไม่กดนะคะเพราะว่าจะเป็นการรบกวนพนักงานโดยใช้เหตุถ้าที่นั่งข้างๆของเราวางยกที่วางแค้นเพิ่มพื้นที่ให้เราได้เลยค่ะหรือว่าจะเอาลงเท้าแค้นก็ตามสบายเลยนะเครื่องบินลำนี้ไม่มีเสื้อชูชีพแต่ในกรณีฉุกเฉินที่เครื่องบินลงจอดบนน้ำก็จะใช้เบาะที่นั่งของเราเนี่ยแหละค่ะเป็นที่เกาะลอยตัวพอเครื่องบินใกล้จะลงเนี่ยสัญญาณรัดเข้มขัดมันก็จะเด้งเตือนให้เราเปิดหน้าต่างปรับที่นั่งของเราให้ตรงค่ะถ้าลืมก็มาเป็นไรแม่เดี๋ยวพนักงานเขาก็มาแจ้งเตือนเองค่ะพี่เอาแผ่นให้